นี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบท้ายสั้นแม่เหล็กของยี่ห้อ Maxtec นะครับก่อนที่จะนำไปติดตั้งกับรถสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองและสั่งซื้อทางไปรษณีย์นะครับหนึ่งก็จะเป็นตัวท้ายสั้นครับแล้วก็มีชุดน็อตพร้อมบูทนะครับนี่ก็จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนอันนี้ก็คือขายึดไฟเลี้ยวครับสำหรับใส่ไฟเลี้ยวแต่งและอันนี้ก็เป็นหูไฟเลี้ยวเดิมก่อนอื่นเราก็หาวิธีแงะมันออกมาก่อนนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่หลายคนก็จะสงสัยว่ามันประกอบยังไงนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะครับจะมีน็อตเล็กๆแบบนี้นะครับ4ตัวนี่นะครับตัวผู้กับตัวเมียใช้สำหรับยึดขาไฟเลี้ยวครับนี่นะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียร้อยข้างหลังแล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับเมื่อใส่น็อตครบแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้ครับขาไฟเลี้ยวอันนี้ต้องเอาไว้ด้านบนนะครับถ้าไว้ด้านล่างเดี๋ยวมันจะติดส่วนอันนี้คือเป็นหูไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เป็นหูไฟเลี้ยวสำหรับใส่ไฟเลี้ยวเดิมของ Honda นะครับอันนี้เราจะลองมาติดของคาวาให้ดูนะครับน็อตตัวใหญ่อันนี้ก็คือไว้ใส่หูไฟเลี้ยวครับกับขาไฟเลี้ยวก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับสำหรับใส่ไฟเลี้ยวเดิมอันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกแน่นนะครับก็คือเป็นขาไฟเลี้ยวอันนี้เราปรับตั้งองศาของไฟเลี้ยวได้เลยครับว่าจะให้มันอยู่ในลักษณะไหนตำแหน่งไหนสำหรับในกรณีที่ลูกค้าต้องการจะติดไฟตาแมวนะครับไฟเลี้ยวแต่งแบบตาแมวก็ยึดตรงนี้นะครับยึดตรงนี้โดยใช้น็อตที่ยึดขาไฟเลี้ยวแต่งที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับที่มี4ชุดนะครับอันนี้เราใช้แค่2ชุดพอจะเป็นน็อตตัวผู้ M3 ครับพร้อมตัวเมียแบบนี้ครับเล็กๆแล้วก็ถ้าสั่งซื้อไฟตาแมวจากทางร้านเรานะครับจะแถมแหวนเล็กๆให้นะครับสำหรับรองขาไฟตาแมวใส่ไปตรงรูนี้นะครับสองรูนี้ครับรูไหนก็ได้แต่ผมจะใส่รูหลังนะครับ
ก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับเราก็ทำเหมือนกัน2ข้างครับเสร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่สงสัยก็ติดต่อสอบถามมาในเพจนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการติดตั้งท้ายสั้นแบบพับได้ของยี่ห้อ Maxtech นะครับเรามาดูกันว่าสินค้าของ Maxtech ให้อะไรเรามาบ้างให้อุปกรณ์อะไรเรามาบ้างมีมีท้ายสั้นนะครับ2มีไม้อันนี้เรียกมันว่าไม้ติม3ก็เป็นบูทแล้วก็น็อตยึดท้ายสั้นครับแล้วก็ไฟฝังป้ายทะเบียนท้ายสั้นของ Maxtech นะครับจะมีรูมาให้เยอะๆแบบนี้ก็คือเอาไว้หาตำแหน่งของรูของที่ยึดท้ายของรถแต่ละรุ่นนะครับอันนี้เราจะมาสาธิตการใส่ของ Z800 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับพอเราถอดท้ายเดิมออกไปแล้วเราก็จะเห็นรูมีอยู่4รูนะครับทีนี้เราก็มาดูรูสล็อตของท้ายสั้นว่าเราจะใส่รูไหนนะครับอันนี้เราจะใส่รูคู่หน้าหรือคู่หลังก็ได้นะครับตามความเหมาะสมอยากให้ป้ายมันอยู่ข้างในหรือว่าอยู่เรียบออกมาข้างนอกให้สังเกตท้ายนะครับท้ายมันมีรูโผล่เข้าไปเราก็ต้องลองบูทครับผมบูทที่ให้ไปในกล่องจะมีอยู่4ตัวนะครับนี่นะครับมีบูท4ตัวส่วนไม้ติงเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับอันนี้ใช้ในบางรุ่นสำหรับลองต่อจากบูทเหมือนกันนำท้ายมาหาตำแหน่งน็อตได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีน็อตตัวเมีย2ตัวที่ให้มานะครับแล้วก็มาขันเข้าข้างบนอุปกรณ์ที่หน้าตาแบบนี้นะครับที่อยู่ในกล่องก็คือหมวกไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับน็อตที่ใส่ให้มานี่ต้องคลายออกก่อนนะครับผมนี่ครับคลายออกมาพอเราเอาน็อตคลายน็อตจากหมวกไฟ2ป้ายทะเบียนออกมาแล้วเราก็ต้องใส่ตำแหน่งนี้นะครับจะมีรู2รูนี่ครับใส่ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวผู้ใส่เข้าไปแล้วก็เอาตัวเมียร้อยหลังนะครับ
อเราร้อยน็อตท้ายสั้นกับข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วก็ร้อยน็อตตัวเมียข้างบนเรียบร้อยแล้วก็ไขให้แน่นครับใส่ไขให้แน่นทั้งสองฝั่งเท่ากันนะครับไม่งั้นป้ายมันจะเอียงข้างหลังเรามาสังเกตดูจากด้านหลังก็ได้ครับถ้ามันเอียงไปข้างไหนเราไปขันฝั่งตรงข้ามให้มันแน่นขึ้นมันก็จะตรงครับคราวนี้มาถึงวิธีการติดตั้งไฟสองป้ายทะเบียนนะครับจะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าจะมีรูข้างๆตรงนี้นะครับสำหรับร้อยสายไฟเข้าไปแล้วก็สายไฟร้อยเข้าไปนะครับไฟสองป้ายทะเบียนเราเป็นแบบกาวสองหน้านะครับแล้วก็แปะเข้าไปที่หัวไฟที่เราต้องติดตั้งไฟนะครับสำหรับปัญหานะครับที่หลายๆท่านซื้อไปติดตั้งแล้วสงสัยว่าทำไมมันถึงสั่นแบบนี้แก้ปัญหาง่ายๆครับจะมีน็อตสองตัวที่เป็นกลไกในการสวิงนะครับเพียงแค่ขัดให้มันแน่นขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองขัดให้ดูนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราขัดแน่นแล้วนะครับมันก็จะไม่โยกแล้วครับนี่ครับถ้าเราจะขันแน่นแบบไม่ให้มันขยับเลยเวลาพับมันจะเปิดซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรครับส่วนใหญ่เราใส่บ้านทะเบียนพับได้แล้วก็พับลงไปข้างล่างอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเราสุดท้ายแล้วก็แปะกาวสองหน้าลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะเป็นพุ่งป้ายทะเบียนใส่กรอบป้ายทะเบียนก็แล้วแต่ครับผมอันนี้เราไปใช้ที่ยอดฮิตเลยสำหรับใครที่ใช้กาวสองด้านแนะนำให้ใช้กาวยี่ห้อดีๆนะครับไม่งั้นมันจะปลิวหายเรียบร้อยครับสังเกตไฟนะครับของเราจะสวิงตามป้ายนะครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับโอ๊คเรียวไทม์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวร้าน Magtech Superbike กันนะครับว่าในร้านมีอะไรกันบ้างตามมาเลยครับตอน
วัสดีครับเจ๊ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Max Tech Superbike นะครับอันนี้คือเจ๊บอลลูนนะครับพี่สาวผมเองพี่สาวสวัสดีครับผม ครับตอนนี้ Max Tech เอาที่ตั้งก่อนดีกว่าที่ตั้งเราอยู่ตรงไหนกันครับ ที่ตั้ง Max Tech อยู่ที่ซอยเพชรเกษม 94 นะคะ แล้ว Max Tech นี้เรามีสินค้าอะไรให้ลูกค้าได้เลือก สินค้าของ Max Tech ผมมีเยอะมากเลย อย่าง Big Bike เราเอาที่สำคัญต้องใช้แล้วต้องมีดีกว่าเนาะนะจุดนี้ก็คือการล้มตรงนี้เลยครับรุ่น Z900 นะคะ ซึ่ง Big Bike ทุกคันนี่ต้องมีนะคะเพราะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเซฟตี้นะคะในการเกิดอุบัติเหตุนะคะอันนี้เป็นหัวซูเปอร์ลีนแท้นะคะมันก็จะช่วยปกป้องรถเราเวลาเกิดการล้มเกิดการสไลด์จากอุบัติเหตุอะค่ะแล้วความสำคัญของการล้มนี่คือยังไงครับก็ความสำคัญของการล้มก็คือก็ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการเตะขาตั้งอย่างที่ตัวเราเคยประสบเองก็คือการเตะขาตั้งที่ไม่สุดก็ทำให้รถล้มแปะตัวการล้มเนี่ยครับจะช่วยรองรับนะคะแรงกระแทกช่วยเซฟตี้แฟลิ่งของเราแข้งเครื่องของเราซึ่งมีความสำคัญมากๆนะคะไม่ใช่แค่เพียงความสวยงามแต่การล้มนี่ยังช่วยรับแรงกระแทกแนะนำเลยว่ารถทุกคันต้องมีนะคะแล้วพูดถึงเรามีการล้มตัวการล้มเนี่ยเรามีของรุ่นอะไรบ้างครับการล้ม Max Tech ตอนนี้เราใช้คำว่าเรามีเกือบทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น R3 นะคะจะเป็นประมาณนี้เป็น R3 รุ่น R3 นะคะงานการล้มนี่มันต้องเป็นตรงรุ่นนะคะไม่งั้นมันใช้ด้วยกันไม่ได้เนาะแล้วก็เป็น R15 นะคะแต่ละรุ่นก็จะมีแป้นยึดข้างล่างไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็รุ่นCBR 650นะคะตัวนี้ครับผมสีสันก็มีเยอะแยะให้ลูกค้าได้เลือกเลยใช่ไหมครับเนี่ยการล้มเรามีสีสันค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะแต่ละรุ่นนะคะอย่างน้อยก็มี3สีขึ้นไปดำแดงทองนี่คือสีปกติรุ่นอื่นอย่างตัวนี้เป็นนินจา650ก็จะมีสีน้ำเงินมาด้วยนะคะแล้วก็สีเทาด้วยก็ผลิตตามสีรถที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปอะค่ะคือผลิตสีออกมาตามรถที่ออกจากศูนย์มาเลยครับผมศูนย์มีสีไหนเราก็มีการล้มสีนั้นรองรับลูกค้าครับครับผมแล้วทีนี้เห็นเขาบอกกันว่าแม็กเทคนี่ไม่ได้มีแค่การล้มอย่างเดียวคือเห็นว่าสินค้าขายดีเห็นคนเขาพูดกันตามท้องตลาดก็มีพวกไก่หม้อน้ำในนี้ใช่ไหมครับใช่ครับผมอย่างนี้มามุมนี้ก็เป็นสินค้าขายดีของแม็กเทคก็คือไก่หม้อน้ำครับกัดหม้อน้ำจะอยู่มุมนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นรุ่น Z650 ปี 2017 Ninja 650 2017 อันนี้คือ Z900 นะคะต้องใช้คำว่ารถตลาดเกือบทุกรุ่นนะคะเรามีเกือบทุกรุ่นเลยนี่ก็เป็น Ninja 300นะคะแล้วมาใหม่ล่าสุดก็เป็นตัวNinja 400นะคะ2017 แล้วก็ R15 2017 นี่คือรถตัวใหม่ล่าสุดที่เราก็มีกัดหม้อน้ำแล้วนะคะกัดหม้อน้ำนี่ไม่ทราบว่าใช้เป็นวัสดุผลิตจากอะไรครับเป็นสแตนเลสเกรด304แท้ค่ะไม่เป็นสนิม 100% นะคะแล้วสินค้าของ Max Tech ที่เป็นเรียกได้ว่าทีเด็ดของ Max Tech เนี่ยเรามีอะไรบ้างครับตอนนี้สินค้าที่เป็นเรียกว่าเป็นทีเด็ดของ Max Tech เลยก็จะเป็นตัวท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้นะคะแล้วก็ตัวงานเพียวคาร์บอนครอบถังที่ตอนนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบฮอตสุดๆเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนครอบถังนะคะงาน Max Tech มีข้อดีตรงที่มีความบางเพียง 0.4 เท่านั้นนะคะเรียกว่าบางที่สุดในตลาดก็ว่าได้นะคะเป็นงานเพียวคาร์บอนนี่สำหรับรุ่น S1000R ค่ะ S1000RR S1000R ใช้ได้หมดค่ะแล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว R1M ค่ะก็เป็นงานครอบถังเหมือนกันดูความบางนะคะจะบางมากค่ะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าขายดีมากๆเพราะว่ามีรถที่เยอะมากๆเลยเป็นHonda CBR 650ค่ะเป็นตัวครอบถังน้ำมันตรงรุ่นก็เป็นงานเพียวคาร์บอนจากทาง Max Tech เหมือนกันค่ะนี่ค่ะทีนี้ผมก็ได้ยินมานานแล้วเพราะตัวผมเองก็เล่นบิ๊กไบค์ทีนี้เราได้ยินมาว่า Max Tech ไม้ตายไม้เด็ดของ Max Tech เนี่ยก็คือเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กถูกไหมครับใช่ครับผมทีนี้ผมอยากจะเห็นตัวเป็นของไทสันแม่เหล็กตัวเป็นของไทสันแม่เหล็กตัวเปิดตัวรุ่นแรกจะเป็นไทสันพับได้แม่เหล็กตัว V1 นะคะ V1 แล้วตอนนี้มีกี่เจเนอเรชันแล้วครับตอนนี้มี V1 V2 V3 นะคะอย่าง V1 เราจะแจ้งก่อนเลยว่า
เป็นตัวแรกเลยที่ Magtech ได้ผลิตออกมานะคะเป็นตัว V1 ก็คือจะติดท้ายสั้นได้ปกตินะคะพับเข้าออกได้มีไฟ LED ส่องป้ายให้นะคะแต่ว่าติดหูไฟเลี้ยวเดิมหูไฟเลี้ยวแต่งไม่ได้เราก็เลยมีการพัฒนา V2 ออกมาเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าโดยการจะเพิ่มขนาดแม่เหล็กที่เยอะขึ้นนะคะขนาดแม่เหล็กที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีหูไฟเลี้ยวเพื่อให้ลูกค้าใส่ไฟเลี้ยวเดิมแล้วไฟเลี้ยวแต่งได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าใส่ไฟเลี้ยวเดิมไฟเลี้ยวแต่งมันเกะกะเพราะมันจะยื่นออกมาใช่ไหมเราก็นี่ค่ะมิกใส่ไฟตาแมวอ๋อนี่ก็มิกกับไฟตาแมวใช่ค่ะเป็นไฟเลี้ยวในตัวแล้วมีความสว่างมากๆนะคะนี่ครับครับผมอันนี้แล้วพูดถึงค่าตัวนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับค่าตัวอันนี้อยู่ที่ 1,390 บาทค่ะตัว V1 จะอยู่ที่ราคา 1,290 บาทแล้วพูดถึงถ้าอย่างนี้สามารถใส่กับรุ่นไหนได้บ้างครับตรงนี้นะคะข้อดีของท้ายสั้น Magtech เนี่ยตัวพับได้คือเราจะสล็อตรูไว้ให้แล้วเพื่อให้ช่างของแต่ละร้านค้านะคะได้เลื่อนรูสล็อตเนี่ยค่ะใช้น็อตเลื่อนหาใส่ได้เลยว่าจะใส่รุ่นไหนต้องยอมรับว่านี่มันเป็นการพัฒนาของเราจริงๆแล้วเป็นเจ้าแรกที่ทำรูสล็อตไว้เพื่อรองรับรถในตลาดประมาณ 90% ประมาณว่าใส่ได้แทบจะทุกรุ่นใช่ครับผมเราไม่จำเป็นต้องแบบมีตรงรุ่นคือจริงๆแล้วตัวท้ายสั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะคือวัสดุเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันใช่ค่ะทุกอย่างแต่พอตัวเป็นตัว V3 ปุ๊บเราก็เพิ่มนี่มาไฟก้อนของเราเป็นงาน CNC นะคะขึ้นทีละ1ก้อนนะคะแล้วก็เป็นไฟ LED นี่ค่ะก็คือเป็นไฟ2ป้ายเหมือนกันแต่ว่าเราพัฒนา V3 มาเป็นไฟก้อนใช่ครับผมข้อดีของมันก็คือสามารถกันน้ำได้ 100% นะครับอย่างไม่เหมือนอย่างนี้นะครับก็คือเป็นไฟที่แปะไว้เลยแต่นี้ก็จะเป็นไฟก้อนที่แปะเข้าไปแทนตัวเนี้ยอ๋อก็คือเข้ามาแทนตัวนี้ใช่ครับผมก็คุณสมบัติก็คือใช้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็จะกันน้ำได้ 100% ก็จะมีข้อดีกว่าตัวนี้ค่าตัวนี้ก็จะแพงขึ้นไปอีก100 บาทก็คือราคา 1,490 บาทครับผมแต่แนะนำลูกค้านิดนึงนะคะว่าท้ายสั้นเนี่ยตัวท้ายสั้นแม่เหล็กมันก็มีข้อเสียของมันก็คือห้ามลูกค้าไปใช้กับป้ายที่เป็นป้ายอัดกรอบนะคะไปอัดกรอบอะคริลิกอัดกรอบอะไรมาก็แล้วแต่ซึ่งมันจะมีความหนักซึ่งเราไม่แนะนำอย่างนั้นเราแนะนำให้ลูกค้าไปใช้ท้ายสั้นตรงรุ่นดีกว่าเพราะเนื่องด้วยท้ายสั้น Magtech มันจะมีการขยับเข้าขยับออกตลอดเวลาใช่แล้วรถบิ๊กไบค์เวลาขี่ตามท้องถนนเนี่ยบางทีก็ตกหลุมบ้างอะไรบ้างแล้วมันมีความเร็วก็เลยแนะนำให้ถ้าเกิดลูกค้าอยากใส่ป้ายอัดกรอบหรือป้ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปใส่ท้ายสั้นตรงรุ่นดีกว่านะคะอย่างท้ายสั้นพับได้เราไม่แนะนำกับป้ายแต่งดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับผมให้แนะนำให้ใส่ป้ายเดิมของเราเลยครับครับเจ๊แล้วพูดถึงกรณีของลูกค้าที่ต้องการเคลมสินค้าหรือว่าสินค้ามีปัญหาในระหว่างการไม่ว่าจะเป็นขนส่งหรือว่าการติดตั้งอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีในการดูแลลูกค้ายังไงบ้างครับในกรณีที่สินค้าที่ทางเราส่งไปแล้วมีปัญหาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเกิดจากการขนส่งหรือว่าเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเรารับผิดชอบให้นะคะโดยการถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็แค่ถ่ายรูปสินค้านะคะส่งมาให้เราเดี๋ยวเราก็จะจัดเคลมสินค้าตัวใหม่ไปให้ทันทีนะครับผมไม่ว่าในกรณีจะเกิดขึ้นจากการใช้งานนะคะใช้งานไปสักพักไฟดับไฟไม่ติดแล้วครับเจ๊แม่เหล็กมันเกิดดูดไม่ค่อยติดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะดูแลให้ครับผมครับแล้วอย่างนี้ผมมีรถอยู่ที่บ้านคันหนึ่งเป็นพวกตระกูล CBR 650F อะครับแล้วอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะใส่ได้เปล่าโอ้ตัวนี้สบายมากครับเราต้องยอมรับว่าไอ้รถ CBR 650เนี่ยเราต้องใช้คำพูดว่าเป็นรถที่ตลาดใหญ่จริงๆนะคะไม่ว่าจะทำตัวไหนมาไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนกับหม้อน้ำกันล้มเนี่ยคือยอดผลิตเยอะมากครับอย่างท้ายสั้นตัวนี้นะคะเราต้องใช้คำพูดว่าเราใส่กับ Honda CBR 650เยอะมากแล้วบ่อยมากครับผมใส่ได้เลยครับใส่ง่ายมากนะครับตัวช่างนี่จะใส่บ่อยมากใส่ง่ายมากๆครับผมก็เหมือนเดิมครับถอดท้ายสั้นมาเอานี่ไปแปะแล้วมันจะมองเห็นเลยว่ารูตรงน็อตอยู่ตรงไหนก็ตลอดหาได้เลยครับผมครับผมแล้วในอุปกรณ์ของท้ายสั้นแม่เหล็กกล่องหนึ่งเนี่ยเรามีอะไรให้บ้างครับเราก็จะมีนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าไม้ไอติม1 อันนะคะเอาไว้
เป็นประมาณไหนเดี๋ยวลูกดูนี่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ยค่ะเนี่ยมันอยู่ในห่อเนาะเจ๊ก็จะแพ็คไปให้ อันนี้เรียกว่าไม้ไอติมใช่ไหมครับใช่ครับผมคือภาษาเราเรียกไม้ไอติมอะนะ อ่าฮะ เอาไว้ลอง อ๋อเป็นตัวรองอีกทีหนึ่ง ใช่ครับผมบางครั้งมันอาจจะลึกไปตื้นไปก็ใช้ไม้ไอติมตัวเนี้ยค่ะลองหลักอีกทีแล้วเป็นการยึดล็อกน็อตด้วยครับผม ครับผม ครับ แล้วพูดถึงกรณีของถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วถามหาถึงตัวแทนแม็กเทคได้มีการเปิดรับตัวแทนอะไรบ้างไหมครับ คือจริงๆเราต้องบอกว่าตัวแทนแม็กเทคตอนนี้เยอะมากนะคะเรากระจายสินค้าออกต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเยอะมาก แต่บางครั้งณร้านค้านั้นอาจจะไม่ได้สื่อออกสื่อมากมายนะคะ ครับ ก็ให้ติดต่อมาทางหน้าเพจของแม็กเทคก็ได้ หรือโทรมาสอบถามเจ๊ก็ได้ว่าเจ๊ครับผมอยู่เชียงใหม่เจ๊มีตัวแทนที่เชียงใหม่ไหม ครับ อยู่อุดรมีไหมชลบุรีมีไหมเดี๋ยวเจ๊จะบอกให้ครับจะได้แบบบางครั้งลูกค้าซื้อไปมันก็ติดตั้งลำบาก ครับผม ถ้าเกิดลูกค้าเป็นผู้ขับขี่ไม่ได้เป็นช่าง ครับ เราก็จะแนะนำร้านค้าตัวแทนเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปติดตั้งนะที่นั่นเลยดีกว่าครับผม ครับผมแล้วทีนี้อยากให้ทิ้งช่องทางการติดต่อแม็กเทคซูเปอร์ไบค์หน่อยครับว่าเรามีช่องทางไหนกันบ้างครับ ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็มีหน้าเพจนะคะเป็นเพจของ Max Tech Tool by Factory ครับผม คือสะกดแม็กเทคซูไบค์แฟคทอรี่เลยใช่ ใช่ ไหม ค ค รั รั บบ ผมถูกต้องครับแล้วก็หรือว่าโทรมาหาเจ๊ก็ได้นะครับ บอกเบอร์หน่อยครับ 098ครับ271 5978ครับโทรหาเจ๊สายตรงเลยก็ได้ครับผม ครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊บอลลูนมากนะครับที่ให้เราได้มาบุกร้านของแม็กเทคซูไบค์กันนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณมาก เดี๋ยวผมขอตัวไปดูรถแต่งเห็นหน้าร้านมีรถแต่งเยอะแยะเลย อ๋อใช่ครับผมเดี๋ยวให้น้องคนนึงแนะนำดีกว่าเพราะรถเขาเนี่ยเรียกว่าใช้ของแต่งแม็กเทคที่มีอยู่จริงๆในรุ่น Z800 นะคะ ครับผม เดี๋ยวให้น้องตีนะคะพาไปชมรถที่เขาแต่งแล้วกันเนาะ ครับผม ครับผม อันนี้เราจะไปดูรถแต่งกันบ้างนะพี่นะเดี๋ยวแนะนำก่อนครับอันนี้คือพี่ตีนะครับพี่ตี สวัสดีครับ ใช่ของตัวแทนร้านเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ครับผม และคันแรกอย่างงี้กับรุ่นนินจา นินจา650 ครับ คันนี้มีอะไรแต่งบ้างครับ ตัวนี้ครับเป็นนินจา650 ปี 2017 นะครับ แต่ของแต่งเนี่ยสามารถใช้ตั้งแต่ปี 2017 กับ 2018 ได้นะครับ ชิลของ Max Tech นะครับ ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับผม ชิลจะมี 2 อย่างด้วยกันเป็นดำด้านกับเป็นตัวเคปล่านะครับผมลูกกระจกเรามีด้วยกันประมาณ 4 แบบด้วยกันนะครับ 7 สีนะครับ แล้วก็เป็นน็อตทั้งไทเทและน็อตสีทองนะครับผมส่วนดูต่อไปครับตอนนี้เป็นฝาปิดปั๊มเป็นของ Max Tech เหมือนกันนะครับนี่ฮะมีหลายสีนะครับ อันนี้ฝาปิดปั๊มพูดถึงราคา อยู่ที่ 590 ครับแล้วก็ดำทองเงินแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนเป็นงานเพียวคาร์บอนของ Max Tech นะครับอันนี้เป็นตัวแทบจะชูโรงของ Max Tech ได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าบางที่สุดแล้วนะครับสำหรับในคาร์บอนในตลาดตอนนี้บางเพียง 0.4 มิลเท่านั้นนะครับจะแนบติดกับตัวถังไปเลยนะครับฝาถังอันนี้คืองานใหม่เลย อ๋อนี่คืองานใหม่เลย ใช่ตัวนี้คืองานใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เลยครับ แล้วมี ด้านนี้เป็นตัวงานดิฟฟิล์มครับผมเรียกว่าเป็นตัวครอบเครื่องดีกว่าจะมี2ชิ้นด้วยกันครับ2ชิ้นนี้แล้วก็ซ้ายขวารวมทั้งหมด4ชิ้นครับผมอันเนี้ยการล้มมีทั้งหมด3อันนะครับการล้มผมขอพรีเซนต์การล้มกลางก่อนนะครับตัวนี้ครับการล้มกลางนะครับแล้วก็การล้มล้อหน้านี่ล้อหน้าอันนี้ครับการล้มล้อหน้า แล้วก็การล้มล้อหลังด้านนี้ครับการล้มล้อหลังอันนี้เลยนี่เลยถ้าซื้อแล้วนะครับจะมีตัวร้อยแกนสวิงอาร์มตัวนี้นะครับอีก1ตัวเรียกว่าเป็นตัวแถมก็ได้ เราจะขายเป็นเซ็ตกันเลย ใช่ครับผมถ้าเป็นร้อยเหมือนกันตัวนี้เป็นฝาปิดปั๊มเหมือนกันนะฮะเหมือนตัวนินจานะครับใช้ด้วยกันได้หมดนะฮะเป็นของคาวาซากิก็ได้ใช้ตัวฝาปิดปั๊มตัวนี้มีแกนกันล้มล้อหน้านะครับผมนะฮะตัว Z800 แกนกันล้มกลางครับอันนี้แกนกันล้มกลางครับกัดหม้อน้ำของ Max Tech ครับผมกัดหม้อน้ำของ Max Tech แล้วก็เป็นตัวคาร์บอนเหมือนกันครับผมคาร์บอนแล้วก็จะมียางกันลื่นครับยางกันลื่นข้างถังของ Max Tech เหมือนกันครับอันนี้ประมาณนี้เราไปดูคันสุดท้ายดีกว่าครับ
CBR 650น่ะเปิดตัวได้ชิลกันเลยนะ เป็นชิลตัวงานเป็นงานดิฟฟิล์มนะครับเป็นรายงานเคปล่านะครับผมนะครับแล้วก็มีที่อุดรูกระจกเนี่ยเรามีหลายแบบมากนะครับของ CBR ไม่แพงเลยเพียงแค่แบบ 1,990 บาท 1,990 บาท ใช่มีทั้งตัวด้านจะเหมือนตัวนินจาเมื่อกี้จะเป็นด้าน 1,990 บาทเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้มาดูฝาปิดปั๊มครับตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวคาวานะแต่เป็นของ Max Tech เหมือนกันนะครับสีก็เหมือนกันนะมีครบทุกสีนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยที่สนใจตัวงานเพียวคาร์บอนของ CBR เนี่ยตอนนี้เป็นถ้าเรียกขายดีที่สุดแล้วของ CBR นะครับแล้วกันล้มกลางเห็นเขาบอกว่ามี 2 แบบใช่ไหมครับของตัวรุ่นนี้ใช่ครับจะมี 2 แบบจะมีเป็นแกนเดี่ยวกับเป็นมีขาที่ติดกับแข้งครับตัว3ขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,990 ตัวแกนเดี่ยวที่ 1,590 ใช่ก็จะต่างกันแล้วก็อันนี้ตัวเด็ดเลยของทางร้านอีกอันนึงครับท่อฟูนะครับ CBR 650 CBR 650กับ CB 650นะครับแล้วก็นินจา650เนี่ยเป็นท่อฟูหมดเลยนะครับของทางร้านนะครับนี่นะครับตั้งแต่คอเลยครับยันปลายหมดเลยตั้งแต่คอยันปลายครับผมครับก็ของแต่งนะครับก็จะประมาณเท่านี้ครับของ Max Tech นะครับผมแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติแฟนๆเขาอยากรู้ว่าเราจะเอารถติดตั้งตัวแทนยังไงอย่างเงี้ยในฐานะที่พี่เป็นตัวแทนคนหนึ่งของ Max Tech อะไรเงี้ยสำหรับผมเนี่ยเป็นตัวแทนในเพจของ Infinity นะครับก็ขายของแบรนด์ Max Tech ทุกตัวเหมือนกันแต่เปิดในเพจของ Infinity นะครับใช้ชื่อแบรนด์ใช่เป็นแบรนด์ของ Infinity เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เป็นของ Max Tech แล้วออกจากตัวแทนเนี่ยไม่ว่าจะท่านไหนก็ตามนะครับหรือแฟนเพจไหนก็ตามที่เป็นของ Max Tech เนี่ยสินค้าเรารับประกันหมดนะครับเหมือนที่เจบรุนได้กล่าวไว้ตอนใช่ถูกต้องก็คือสินค้าเนี่ยของ Max Tech เนี่ยรับรองว่าเรารับประกันครับไม่ว่าจะออกจากตัวแทนไหนก็ตามครับผมโอเคครับไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณได้ครับขอบคุณครับครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Max Tech Super Bike ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ครับแต่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันรอติดตามกับเรียลไทม์นะครับที่นี่แค่ที่เดียวเท่านั้น